พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องโต๊ะโต๊ะอันนี้เขาจะแบบพายุเขาเบิ่งเอาเริ่มน้ำจะท่วมแล้วเริ่มน้ำจะท่วมแล้วพี่น้องที่นี่บ้านคุณแก่นะพี่น้องเพื่อนนักแก่ที่บ้านคอนสนุมโอ้โหฝนดีขนาดครับฝนมาแล้วครับสงสัยมาแน่ๆน้ำมาปลามาพี่น้องฝากคนแรกกดแชร์ติดตามพี่น้องสวัสดีครับ